วันนี้ผมอยู่กับหนังสือ The Rules of Everything และจะดึงในส่วนของหนังสือในตอนที่ชื่อว่า The Rules of Life มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับโดยผมจะเลือกเฉพาะข้อที่น่าสนใจสำคัญมาเล่าให้ฟังครับสวัสดีครับ Live and Learn Podcast นะครับและคุณอยู่กับจิรกิจ ตันเกยูนกฎข้อที่1เขาบอกว่าเวลาคุณตั้งใจจะทำอะไรไม่ต้องไปเป่าประกาศให้โลกได้รู้เก็บไว้กับตัวคุณเองจนเมื่อมันสำเร็จแล้วและปล่อยให้คนอื่นเขารู้เองในโลกที่เราเรียกได้ว่า oversharing คือมีอะไรก็บอกทุกคนไปหมดผ่านโซเชียลมีเดียบางทีการอยู่เฉยๆเงียบๆคนเดียวบ้างมันก็อาจจะดีเหมือนกันจุดหนึ่งที่หนังสือเขาพูดถึงคือบางทีการที่เราไม่บอกทุกอย่างให้โลกได้รู้เนี่ยมันช่วยให้เราสามารถโฟกัสการทำงานได้ดีขึ้นเพราะมันจะไม่มีแรงกดดันจากภายนอกมาเพิ่มเติมนอกจากแรงกดดันที่เราตั้งใจจะทำให้มันสำเร็จซึ่งมันก็เป็นความกดดันที่มากพอแล้วกฎข้อที่2นะครับคุณจะอายุเพิ่มขึ้นแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะฉลาดมากขึ้นใช่ครับมันมีคำพูดของฝรั่งที่พูดว่า you get older you get wiser แต่มันก็อาจจะไม่จำเป็นเสมอไปนะครับจริงอยู่ที่ในชีวิตเมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะพบเจอประสบการณ์มากมายแต่ว่า wisdom หรือภูมิปัญญาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับการที่คุณได้เจอประสบการณ์เยอะๆหรือการที่คุณได้พบกับความผิดพลาดมากๆแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์และความผิดพลาดได้หรือเปล่าและสามารถก้าวผ่านความยากลำบากในชีวิตโดยยังสามารถรักษาเกียรติยศของคุณได้อยู่หรือไม่โดยยังสามารถรักษาความมั่นคงในจิตใจได้อยู่กฎข้อที่3นะครับคุณต้องยอมรับตัวของคุณเองให้ได้เสียก่อนการยอมรับตัวเองไม่ได้หมายความว่าให้ฉันพอใจในความเป็นตัวของตัวเองแค่นี้แล้วไม่ทำอะไรต่อไปแต่เราต้องยอมรับก่อนว่าตัวเรานั้นมีข้อดีข้อเสียอะไรณวันนี้จริงๆแล้วเราเป็นอย่างไรข้อจำกัดของเรามีอะไรบ้างเพราะทุกๆคนก็ไม่สามารถทำอะไรได้โดยไม่มีข้อจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มยอมรับตัวเองเข้าใจตนเองได้นั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้เรามองโลกตามความเป็นจริงและเราจะสามารถพัฒนาจากจุดนั้นได้โดยจะมีพื้นฐานที่มั่นคงไม่ใช่มีแค่เปลือกครับกฎข้อที่4นะครับให้ลองอุทิศชีวิตของคุณให้กับเรื่องอะไรบางอย่างน้อยในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเพราะถ้าเรามีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเองแทนที่จะทำเพื่อความสุขของตัวเราคนเดียวชีวิตมันก็จะมีความหมายขึ้นมานะครับกฎข้อที่5นะครับเมื่อเราตัดสินใจจะทำอะไรแล้วจงลงมือทำอย่าง no fear no surprise no hesitation no doubt no fear ก็คือเมื่อเราตัดสินใจจะทำอะไรแล้วไม่ต้องกลัวข้อผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้สิ่งที่เราทำได้คือเดินหน้าต่อไป no surprise คือจริงๆแล้วในชีวิตเราเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่ถ้าเราสังเกตให้ดีๆชีวิตเรามันมักจะดำเนินไปด้วยความมีเหตุมีผลถ้าเรามองดูชีวิตอย่างละเอียดละออเราจะพบว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันมักจะมีคำใบ้ของเหตุนั้นมาก่อนอยู่เสมอต่อมาคือ no hesitationก็คืออย่าไปลังเลจะทำก็ทำจะไม่ทำก็ไม่ทำเพราะจังหวะของการลังเลมันทำให้เราเสียเวลาและมันมักจะตามมาด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาดและสุดท้าย no doubt ก็คืออย่ากลับไปกลับมาคิดจะทำก็ทำไปเลยเดินหน้าลุยเข้าไปอย่างเดียวไม่มีถอยหลังเพราะการที่เราไม่สงสัยจะทำให้เรามีความมั่นใจและมีคอมมิตเมนต์ในเรื่องนั้นๆกฎข้อที่6มันไม่เป็นไรนะถ้าคุณจะยอมแพ้บ้างในบางครั้งเพราะว่าเรื่องบางทีมันก็ไม่ใช่จริงๆมันเคยมีเรื่องของรัฐมนตรีคนหนึ่งของประเทศอังกฤษเพราะอยู่มาวันหนึ่งเธอก็ลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีซะอย่างนั้นโดยเธอให้เหตุผลว่าเพราะเธอคิดว่าเธอไม่เหมาะกับงานนี้และควรให้คนที่เหมาะสมกว่ามาทำงานก็แค่นั้นต่อมากฎที่7นะครับอย่าไปวุ่นเวอร์กับอดีตให้มากนักให้อยู่กับปัจจุบันจะดีกว่าซึ่งในเรื่องนี้ก็มีคนพูดกันเยอะอยู่แล้วนะครับต่อมากฎข้อที่8คุณจะไม่มีวันเข้าใจทุกเรื่องที่อยู่รอบตัวคุณจะพบเจอคนที่ประพฤติตัวในแบบที่คุณไม่เข้าใจมันจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ที่มาที่ไปของมันและในชีวิตจะมีเรื่องให้คุณประหลาดใจอยู่เสมอจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตดังนั้นอย่าไปคาดหวังว่าเราจะเข้าใจทุกเรื่องที่อยู่รอบตัวเราโดยเฉพาะเรื่องของคนเพราะมนุษย์เนี่ยคือสิ่งที่เข้าใจได้ยากที่สุดแล้วครับกฎข้อที่9นะครับเราจะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะต้องวางแล้วเดินจากไปเพราะเรื่องบางอย่างมันตายไปแล้วมันจบไปแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปรื้อฟื้นมันเพราะมันตายไปแล้วจบก็คือจบหนังสือเล่มนี้เขาก็พูดถึงประเด็นนี้ในหลายเรื่องนะครับอย่างเช่นเรื่องความสัมพันธ์บางทีมันก็จบไปแล้วจะไปเว่นเว้อดึงดันไปมันก็เสียเวลาเปล่ากฎข้อสุดท้ายนะครับกฎข้อที่10
ในทุกๆวันให้เราหาหลักการในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆยกตัวอย่างในส่วนของผมเมื่อไม่นานมานี้ผมได้เรียนรู้ว่าเมื่อมีการขัดแย้งเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือในครอบครัวบางครั้งการให้เวลามันล่วงเลยไปนิดนึงให้บรรยากาศและอารมณ์ของแต่ละคนมันเย็นลงและกลับมาคุยกันมันจะทำให้คุยกันง่ายขึ้นและปัญหานั้นจะสามารถแก้ได้ดีขึ้นนะครับและนี่คือ The Rules of Life ขอบคุณที่ติดตาม Live and Learn Podcast นะครับและขอฝากคุณผู้ฟังช่วยกดไลค์กดแชร์และถ้าเป็นไปได้ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับเพื่อที่อัลกอริทึมของ YouTube จะได้ส่งสารแห่งความคิดนี้ไปให้คนหมู่มากได้รับรู้ครับและพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ